กำลังจะมากินร้านอาหารที่ได้อันดับหนึ่งของโลกหลายปีซ้อนได้มิชลินสตาร์3 ดาวและที่สำคัญเขากำลังจะปิดตัวลงในปี 2025 ทุกคนแต่วันนี้เพชรจองได้แล้วเพชรก็มาอยู่ที่นี่แล้วถ้าไม่บอกว่าคือกวางไม่รู้เลยว่ากัดและขาดไม่เหนียวไม่คาวเข้ากับซอสคือดีมากทุกคนแบบว้าว what is it ความรู้สึกมองหน้าตอนแรกนะมันเหมือนเผือกทอดเว้ยมันฉ่ำมันแบบรสชาติมันแบบเฟลเวอร์ฟูลมากอ่ะเอาจริงคำนี้ประทับใจที่สุดเพราะไม่คิดว่า ฉันจะกินสมองกวางได้กำลังคำนวณดูอยู่ว่าทั้งหมดมันเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือค่า Game and Forest Season อะ 3,500 Danish Krone 1 Danish Krone มัน4 กว่าคูณ5เลยค่าฟรี 2.5% ได้นะ 17,900 18,000 จ่ายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันขึ้นเลยว่าตัดไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะปลายปีที่ต้องจ่ายพรุ่งนี้ค่าน้ำ 7,500 ค่าน้ำเหมือนโดนปล้นอ่ะปล้นบวก 18,000 เลขกลมๆเลยค่ะ 2,500 ซูมไปที่ตากันดูโอ้ยหาความรักความเมตตา The next day เราดันด้นกันมาถึงที่นี่เลยเนาะเราดันด้นมาก คือบอกเลยว่าทริปนี้อ่ะมาเพื่อโนมาจริงๆดีใจมากที่จองได้เพราะว่ามันไม่ได้จองได้ง่ายๆนะทุกคนมันจองผ่านอะไรนะร้านนี้นะคะจองออนไลน์ผ่านเว็บที่ชื่อ explortalk.com ถ้าจองไม่ทันก็คือจอยเวทลิสต์เขาอะแต่จริงๆเราว่าเราโชคดีเพราะว่าเรามากินคนเดียวทุกคนแบบเดิมอีเมลไปหาเขาว่าแบบพอจะมีซีทให้เราได้บ้างไหมแล้วเขาก็ตอบกลับมาตอนแรกว่าไม่มีแต่2 วันผ่านไปเขาก็บอกว่าอ๋อมีแล้วแต่ยูต้องตอบกลับภายใน24 ชั่วโมงนะว่ายูจะเอาหรือไม่เอาวุ่นวายเลยค่ะวุ่นวายเลยค่ะทริปวุ่นวายมากทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงมาเพื่อโนมาค่ะว่าทำไมเพชรถึงต้องดันด้นมาถึงร้านนี้นะทุกคนโนมาเนี่ยมาจากคำว่านอร์ดิกกับแนทผสมกันนอร์ดิกก็คือเป็นประเภทอาหารของที่นี่เป็น New Nordic Cuisine นะคะแล้วก็มาเนี่ยมาจากแมทซึ่งบอกเลยว่าเชฟอะคุณเรเน่เขาบ้าคลั่งมากบ้าในหลายๆเรื่องมากก็จะเป็นในเรื่องของอาหารที่เนี่ยบอกเลยว่าอาหารหาที่ไหนไม่ได้แล้วจริงๆมันจะไม่เหมือนที่ไหนในโลกตั้งแต่การซอร์ซิ่งวัตถุดิบการทดลองทำอาหารต่างๆนะคะมันเหมือนมันขยายขีดจำกัดของอาหารนอร์ดิกทุกคนแปลว่ามันไม่ใช่แค่การมากินอาหารนะมันคือการมา experience มาดูงานทดลองแลบของเขาอะบ้าที่2ก็คือ location ทุกคนเราอยู่ในโคเปนเฮเกนก็จริงแต่ที่เนี่ยไม่อยู่ในซิตี้เซ็นเตอร์และไม่ได้เดินทางง่ายอยู่ไม่ไกลจากคริสติเนียซึ่งคริสติเนียมันก็เป็นเมืองที่มีความบ้าๆเนอะบอกว่ากัญชาเสรีทุกอย่างเป็นฟรีทาวน์ก็มีความขบถอยู่ในตัวและอย่างที่สาวที่บ้ามากก็คือราคาค่ะมื้อนี้ 3,500 Danish Krone นะคะและเพชรมาตอนเที่ยงเขาจะบังคับกินจุยหรือไวน์แพริงอีก 1,500 โครน 25,000 ค่ะมื้อนี้และอย่างที่เล่ามาเนี่ยแหละก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ร้านนี้พิเศษและที่ทำให้พิเศษกว่าเดิมคือร้านอะเปิดปี 2003 ใช่ไหมคะเคยปิดตัวไปแล้วครั้งนึงในปี 2016 เวอร์ชันแรกจบไปเปิดมาใหม่ปี 2018 จนถึงตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 2 ก็ยังได้รับรางวัล Best Restaurant in the World หลายปีซ้อนซึ่งมันคือเหมือน Best of the Best ว่าคุณปิดแล้วคุณเปิดมาใหม่มันยังดีขึ้นอีกอะและเขาก็ปิดอีกรอบในปี 2025 แต่มันไม่ได้ปิดเพื่อปิดถาวรเขาปิดเพื่อไปเริ่มสิ่งใหม่ๆทำให้เหมือน Food Industry มันพัฒนาไปเดี๋ยวเราก็ต้องมาดู chapter หน้าเวอร์ชันหน้านะคะว่าโนมาจะเป็นยังไงHow are we doing? Yeah, good thing to got book in it. ไปถึงเขาก็จะถามชื่อเราแล้วก็ให้เข้าไปรออยู่ใน Green House ที่เป็นห้องรับรองซึ่งตรงนั้นมันก็จะเป็นที่เขาปลูกผักด้วยเนาะเขาก็เอาชามาให้ดื่มให้นั่งรอแขกก็คือเริ่มมากันแล้วเพราะเรามาเร็วตื่นเต้นมาก่อนเวลาแล้วเขาก็ค่อยๆเรียกคนเข้าไปแล้วทีก็เหมือนมีผู้หญิงมานั่งข้างเราแล้วเขาบอกว่าคนนี้แหละที่จะเป็นคนแชร์โต๊ะกับเราวันนี้คนแรกก็มาเขามาจากอัมสเตอร์ดัมประเด็นคือเขาบินมาเมื่อเช้าแล้วเดี๋ยวกินเสร็จเขาบินกลับเลยซูปะคนที่2เป็นผู้ชายเขามาจาก LA เขาบอกว่าเขาจะกลับไปเยี่ยมญาติครอบครัวเขาที่จีนแต่ว่ายังไม่อยากกลับตรงๆก็เลยว่าจะแวะพักเที่ยวยุโรปสัก2 เดือนไงอะไม่ธรรมดาท้ายที่มาก็เป็นดูเป็นผู้ใหญ่อะซึ่งคนนี้เมื่อวานเพิ่งไปกินเจเรเนียมมาซึ่งเป็นร้านที่ได้ Best of the World นะตอนนี้นะเท่าที่เพชรเข้าใจเขาน่าจะเป็นคนที่แบบกินร้านไฟน์ไดนิ่งหรือเก็บดาวมาแล้วเยอะมากแต่3 คนนี้นะไม่มีใครท
ที่เล่นโซเชียลเลยอะแบบทุกคนออฟโซเชียลเหมือนมีไว้แค่ติดต่องานผมว่า หูวะยูเป็นยูทูบเบอร์เหรอโอเค เดี๋ยวให้ยูเลือกที่นั่งก่อนเลย แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ได้แบบจริงจังหรือว่าแบบมีพิธีรีตองเขาเน้นแบบสบายๆเดสโค้ดไม่ต้องอะไรมากเราพนักงานก็คือพยายามทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกันเองแล้วแบบมันก็คือเข้าถึงง่ายประมาณนั้นเอามากินเกมแอนด์ฟอเรสต์นะคะที่เป็นคอร์สก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อที่ล่ามมาแล้วเหมือนเราเข้าไปในป่าแถบนอร์ดิกอะไรประมาณนี้ลันช์เนี่ยเขาบังคับ pairing ก็เลยเลือกเป็น juice pairing มีน้ำทั้งหมด8อย่างนะคะที่เขาแบบทำมาพิเศษซึ่งบอกเลยว่า ก็พิเศษจริงๆอ่ะคงไม่มีที่ไหนในโลกแล้วอ่ะ มันคืออะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ คอร์สแรกนะคะก็เป็นเนื้อ3ชิ้นวางด้วยกันแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยก็คือเป็นหัวใจกวางเรนเดียร์ มาถึงก็ มา จัด ถึงตัดเต็มเลยคือเห็นเป็นลายมัสเซลสวยงามมากเป็นลายแบบกล้ามเนื้อหัวใจเลยอะที่เขาเหมือนไปทำเอาไปบาร์บีคิวแล้วเขาก็จะมีเหมือนเบอร์รี่เพสทาเคลือบมาด้านบนแล้วก็จะมีซอสสีเหลืองๆมาให้มีการนิชแต่งหน้ามาเรียบร้อยเขาบอกว่าซอสที่ให้มาค่ะมันก็จะเป็นhome version of Bernaise sauce ซึ่งมันจะไม่ใช่ Bernaise sauce แต่ Bernaise sauce ก็คือซอสเนยแต่อันนี้มันก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของทางร้านมีใส่กลิ่นกุหลาบด้วยนะคะถ้าไม่บอกว่าคือกวางไม่รู้เลยว่ากัดและขาดไม่เหนียวไม่คาวเข้ากับซอสคือดีมากทุกคนแบบว้าว what is it เฮ้ยแบบเป็นการเปิดคอร์สที่ดีมากอะประทับใจคอร์สต่อมาคือสมองกวางเรนเดียร์ค่ะเพราะตัวสมองมันมีแฟตเยอะแต่ก็มาทำเป็นคัสตาร์ดแล้วก็เขาก็จะใส่กับ smoke chestnut อีกชั้นหนึ่งก็จะเหมือนเป็นเยลลี่จะมีเหมือนแบบบีโพเลนนะคะปุ๊บอยู่เต็มเลยเป็นสีเหลืองๆตอนเสิร์ฟมาก็คือเป็นกะโหลก อ๋อไอ้กะโหลก สี ที่เธอ ขาว ต้องเปิดใช่ ๆ ปะ ใช่แล้วก็คือเขาให้พลิกด้านพลิกมาคือจะเป็นเนี่ยเนื้อสมองจานนี้มันก็จะมีความตัวบีโพเลนมันก็จะเค็มๆเชฟนะจะเค็มๆหน่อยแล้วมันจะเหมือนแบบเป็นเพสที่นุ่มๆเอาจริงคำนี้ประทับใจที่สุดเพราะไม่คิดว่า ฉันจะกินสมองกวางได้ออกมาเขาก็ให้พักแบบตัดรสปักละเป็นอะไรที่แบบมีความเปรี้ยวๆขึ้นมาก็จะเป็นสลัดแต่ว่าเป็นสลัดเขาใช้เหมือนเป็นผลไม้ตากแห้งอะค่ะที่เขาเก็บมาก็จะมีพวกเชอร์รี่โทเมโต้สตรอเบอรี่แล้วก็ใช้เป็นบีโพเลนทำมาเป็นเพสเหมือนเดิมวัตถุดิบในจานนี้นะคะก็คือน้องกระตุ๋ยนั่นเองค่ะ เขาจะใช้เป็น rabbit oil rabbit reduction นะคะ เป็นน้ำมันที่ราดมา จานนี้กินแล้วสดชื่นผลไม้คือแบบกรุบๆดี What is your channel Can I try for you? Is this your job? Yes, for now. That's amazing. Yes. Congratulations. Thank She's at work right now. We should all have been influencers. Thank you หาน้องกวางอีกแล้ว คือวัตถุดิบหลักที่เขาล่ามาได้ก็คงเป็นน้องเรนเดียร์เนี่ยแหละทางยุโรปทางอเมริกามันมีค่อนข้างเยอะเนาะอันต่อมาก็เป็นอีกอันที่ชอบมากเหมือนกันก็คือ sweet bread ใน crispy moss sweet bread อ่ะไม่ใช่ขนมปังหวานนะชื่อเรียกต่อมไทมัสเป็นต่อมที่อยู่บริเวณเนี้ยหรือว่าเป็นตับอ่อนของพวกสัตว์กีบก็จะเป็นพวกกวางแกะอะไรพวกนี้ห่อด้วยมอสซึ่งมันคือเป็นเรนเดียร์มอสเนี่ยมันก็คือเป็นพืชที่เรนเดียร์ชอบกินนะเป็นพวกไลเคนก็คือมันจะเหมือนแบบหญ้าเลยมาห่อแล้วก็ทอดแล้วก็จะมีซอสเป็นไวน์เบอร์รี่ให้เราดิฟพอเราเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นต่อมไทมัสอยู่ข้างในเลยความรู้สึกมองหน้าตอนแรกนะมันเหมือนเผือกทอดเว้ยแต่เป็นสีเขียวแล้วคำนี้คือแบบมันฉ่ำมันแบบรสชาติมันแบบเฟลเวอร์ฟูลมากอะตัวมอสมันคริสปี้มากๆแปลกมากแต่แบบอร่อยยังอยู่ที่น้องกวางอีกเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เขาก็จะเอาเนื้อกวางที่ดิบมาให้เราชิมบ้างเขาก็จะได้หั่นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เหมือนเขาไปเอจจิ้งในบีแว็กเขาจะทำมาเป็นทรงแซนด์วิชรูปเห็ดก็คือเห็ด King Oyster Mushroom หรือถ้าเรารู้จักกันก็คือเห็ดออรินจิมันมาน่ารักมากเลยเห็ดตัดเป็นรูปเห็ดอะเนื้อกวางเรนเดียร์ดิบที่เขาไปฮันติ้งมาจากตอนเหนือของโคเปนเฮเกน Tons of work. Yeah. His house. เห็ดอร่อยมาก I think it's กรุบแล้วก็เห็ดมันสดคือคิดภาพรสชาติเห็ดที่เวลาเราไปกินปิ้งย่างแต่มันยังไม่โดนย่างอะมันก็จะกินเห็ดแรงๆหน่อยแล้วเขาก็จะมี forest broth มาให้นะคะเป็นซุปเย็นที่กินคู่กันเขาก็จะใส่เป็นเชสนัทกับทัฟเฟิลให้เราแบบตัดรสชาติอะไรประมาณนี้เพื่อไปสู่คำต่อไปอีกหนึ่งไฮไลท์ชอบ presentation เขามากเลยเพราะมันมาเหมือนเราเดินเข้าไปในป่าจริงๆมันไม่ได้แค่คิดเรื่องอาหารส่วนประกอบต่างๆแม้แต่แบบการจัดจานเรตติ้งก็คือดีทุกอัน that has never happened to me. มันคือน้องจุจูกวางเรนเดียร์ แต่เราจะบอกว่าเราไม่รู้นะทุกคนรสชาติมันก็ดีกรุบนู่นนี่หลายๆรสชาติในปากรู้สึกชอบแล้วพอมาถึงอ้าวน้องจุจูแล้วเนี่ยกินหมดอย่างรวดเร็วเลยมาถึงเป็นไข่นกกระทาบ้างละเสิร์ฟมาในใบ
แรมสันที่ไปดองไว้ตอนแรกฟังทุกคนก็เลยตกงงไปอะไรอ่ะคิดแต่ไฟไบซันจะไม่รู้จักแรมสันก็เซิร์ชดูมันก็จะเป็นใบกระเทียมดองคิดถึงเกาหลีเลยเวลากินปิ้งย่างที่มีใบกระเทียมดองแล้วก็ไข่อร่อยดีคำนี้คือเขาให้กินวันไบไข่มันก็จะแบบอารมณ์ไข่ยางมะตูมไข่ออนเซนมีความเอเชียนิดนึงคำนี้สำหรับเพชรนะจานที่8เนี่ยหน้าตามันแบบพิสดารมากอ่ะเขาบอกว่ามันคือคุกเพิ่มกิน with white currant ตัวโฟมอ่ะคือเขาจะทำจากชาจัสมินตัวโฟมอ่ะเบาๆคือเรารู้สึกว่าชอบอีแผ่นเยลลี่มันดีเพชรกินนานมากอ่ะ กินจนโคม่า กินจนโคม่าชื่อคลิปนี้โนมาโคม่าโนมาโคม่าจริงๆนะคะจะบอกว่าที่กินมาทั้งหมดถึงตอนเนี้ยไม่ใช่เมนคอร์สนี่คือแอปเปิลไทเซอร์ก็ชิมไปเรื่อยๆอันต่อมาไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเฮเซลนัทสดแล้วก็คาเวียร์แล้วก็มีครีมก็เป็นรสชาติแบบครีมมันก็เบาๆถั่วมันก็ถั่วคาเวียร์มันก็คาเวียร์อันนี้สำหรับเพชรไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็ทำที่เล่นด้วยแบบอินกรีเดียนที่แบบค่อนข้างคุณภาพดีกวางไปแล้วกระต่ายไปแล้วไข่นกกระทาไปแล้วถึงคิวของน้องหมีบ้างค่ะขนมที่เป็น traditional Danish ที่เขากินตอนคริสต์มาสที่เขาเรียกว่าพวกสิบเราอ่านชื่อไม่ออกอะคิดให้หน่อยนะ Bæreæbleskive. Bæreæbleskive. จะเป็นแพนเค้กกลมๆแล้วเขาไปทอดแล้วข้างบนนะทำเป็นแผ่นลูกหมีคำนี้มันน่ารักจนไม่กล้ากินเลยอ่ะจริงๆแล้วก็ในช้อนนะคะจะเป็นซอสคาราเมลหมีให้ค่อยๆเขาบอกเขาค่อยๆให้ดิบกินได้คำนี้แบบว่าหอมหวานอร่อยจำได้เลยว่าแบบกัดไปอ่ะข้างในยังอุ่นๆอยู่แบบดีมากคำที่11อันนี้คือรู้สึกว่าประหลาดใจเซอร์ไพรส์มากทุกคนน่าจะรู้จักคอมบูชาซึ่งคอมบูชาแบบสารตั้งต้นแม่ของคอมบูชาคือสโคบี้ซึ่งเนี่ยเขาเอาสโคบี้มาให้เรากินเขาเหมือนเอ็กซ์แทรคเหมือนใส่เซลลูเลสไปอะไรสักอย่างอ่ะอันนี้เพชรไม่ค่อยมั่นใจนะคะมันก็เกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์ต่างๆเขาก็เอาสโคบี้มาให้เรากินซึ่งเป็นสโคบี้ที่โตในชาจัสมินทีก็คือมันก็จะมีรสชาติของชาปนมาด้วยนะคะแล้วตัวน้ำซอสเขาก็จะใช้เป็นควีนส์บรอดควีนส์ก็เป็นผลไม้ของทางแถบนี้ก็มีแอปเปิลแล้วก็โรสฮิปเบอร์รี่เป็นเบอร์รี่ที่ไม่รู้จักเลยอะแปลกดีคือรู้สึกว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้กินสกูบี้อีกแล้วกินแต่คอมบูชาซึ่งเขาก็มีคอมบูชามาเสิร์ฟคู่ด้วย คอมบูชาที่นี่ดีมากปกติเป็นคนไม่ชอบเลยแต่รู้สึกว่ากลิ่นไม่ได้แรงมันทำมาแบบ กินง่ายพอสมควรเลยค่ะ many times กินมาตั้งนานได้เวลาเมนคอร์สแล้วค่ะกลับมาที่กวางเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่เรนเดียร์แล้วแต่เป็นเฟโลเดียนะคะคือเป็นกวางที่ตัวเล็กหน่อยที่มีจุดแบบพวกแบมบี้อ่ะเขาก็เอาเนื้อน้องอะค่ะมาเอจเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างแรงเขาบอกว่าการเอจจิ้งมันก็คือขึ้นอยู่กับสวนแล้วก็อายุของกวางด้วยว่าเขาจะเอจนานแค่ไหนอันนี้ก็คือแบบแล้วแต่ตอบค่อนข้างยากมี1ชิ้นที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นริบแฟตจะเป็นแฟตชิ้นหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าชิ้นเนี้ยดีมากมีใบไม้ดองเป็นใบไม้แบบใบไม้ป่าของที่แถบนอร์ดิกเนี่ยเอามาดองแล้วก็ให้กินแกล้มกันก็คือจิ้มกับซอสกินได้เลยเราพูดจริงๆว่าตอนแรกเราไม่กล้ากินแฟตเพราะว่าเราคิดถึงพวกโฟกราหรือว่าแลมที่แบบกินแฟตใช่ไหมเราก็เลยแบบแอบรัดขั้นตอนข้ามไปกินเนื้อก่อนโคตรดีอ่ะเป็นเนื้อมีเดียมแรร์ที่ดีมากๆอันนึงมีกลิ่นเฮิร์บต่างๆกินกับซอสคือมันนุ่มมันขาดมันหอมมันแบบดีเลยอ่ะแล้วไอลิปแฟนคือดีมากๆเหมือนที่เขาบอกจริงๆนี่คือชิ้นที่ดีที่สุดชิ้นหนึ่งในชีวิตเลยมันกริลมาพอดีมันเบิร์นมาแบบหอมด้านนอกคริสปี้ด้านในหนึบๆหน่อยดีมากแล้วเขาก็จะมีเป็นทาร์ตพลัมครีมแล้วก็บดด้วยทรัฟเฟิลไม่กินแต่อันนี้แบบเฉยๆเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้มันแบบหวานมาถึงของหวานกันแล้วนะคะแบบเอาจริงๆตอนนั้นกินมาถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบฟูดโคม่าแล้วอะเราคือคนที่ต้องกลับอัมสเตอร์ดัมเขาบอกตายแล้วเขาจะกลับทันไหม กลับมาที่ของหวานกันนะคะจานแรกจะเป็นคาวเบอร์รี่กับพลัมก็คือไม่เคยได้ยินคาวเบอร์รี่มาก่อนเป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินเหมือนกันเขาจะใช้เป็นคาวเบอร์รี่เจลส์นะคะและเป็นแผ่นเหลี่ยมๆจะเป็นตัวพลัมหรือว่าตัวบวยแห้งแล้วก็ในน้ำจะเป็นฮาเซนัทมิลค์คำนี้ก็จะเหมือนมีความเปรี้ยวๆของพลัมหน่อยแล้วก็ความแบบเบาๆนมๆของตัวฮาเซนัทมิลค์ค่ะต่อมาอันนี้น่ารักมากเลยเป็นแซฟฟรอนไอศครีมกับป๊อปปี้ซีดคือเขาจะเสิร์ฟมาในถ้วยซึ่งถ้วยนี้เป็นถ้วยบีแว็กซึ่งเขาปั้นมาใหม่สำหรับทุกคนคือใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเป็นพิเศษมากๆไอเต็มแซฟฟรอนสีเหลืองซึ่งแซฟฟรอนนี่ก็คือยาฝรั่งรสชาติก็คือแบบชัดมากๆเลยแซฟฟรอนจริงๆหรือถ้าใครกินแซฟฟรอนก็จะรู้ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีหน้าหมดก็จะเป็นดาร์กเม็กซิกันช็อกโกแลตแล้วก็จะมีบอสมิกเวนิก้าแต้มมาด้วยคำนี้ก็ชอบเดคอเรชันแล้วก็รสชาติพูดยากอ่ะเพราะว่าต้องเป็นคนที่ชอบกินแซฟฟรอนระดับหนึ่งเลยแต่เราก็รู้สึกว่าแบบมันก็โอเคเพราะมันมีช็อกโกแลตหวานๆของผมอ่ะมาตัดรสให้เราหน่อยที่มันไม่ได้ด่วนเกินไปคำสุดท้ายที่มันเป็นไฟนาเล่นะคะก็คือเรนเดียร์บลัดคาราเมลคือเขาทำมาในรูปทรงเหมือนเทียนเลยแล้วเขาก็จุดเทียน
ทียนจะเป็นเลือดน้องกวางเรนเดียร์ผสมกับช็อกโกแลตก็คือไฟดับกินได้เลย ตัวเลือดมันก็หวานอยู่แล้วแหละพอมันเขามาทำมันไม่ได้กลิ่นคาวอะไรก็หนึบดีจบแล้วค่ะทั้งหมด15 คำ สุดยอด เที่ยงครึ่งถึง5 โมงครึ่งเขาก็จะมีพาทัวร์ร้าน Well, nice. You've been sitting in one of our dining rooms, but we actually have 3 of them today, doing the same kind of service and the same kind of meal in all of these rooms that we have. The service kitchen is run by our head chef, from time to time also by our sous chef, controlling everything that goes out to your tables. So of course, bear or grain or beef. พามาดูตรงส่วนที่เป็นห้องแลบที่เขาใช้ทำวิจัยอาหารที่เนี่ยมันแบบเกี่ยวกับ food innovation ด้วยเนอะเพราะว่าเขาจะค่อนข้างดังในเรื่องของ fermentation หรือว่าการหมักซึ่งเขามีแลบที่โดยเฉพาะมันเป็นตึกตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ตึกที่เป็นแลบอะค่ะแล้วก็ตึกที่เรานั่งกินก็จะเป็นตึกที่สร้างมาใหม่ต่อกันอะไรเงี้ยถ้วยรางวัลอะคือมันเยอะจนเขาก็ตั้งรวมๆกันไว้อะมันไม่มีที่เก็บแล้วอะ ทั้งป้ายมิชลิน World 50 Best World Best Restaurant หรือว่าเราก็มีลายเซ็นโรนัลโดกับเมสซี่ด้วยนะ แปะอยู่แบบเป็น hall frame เลยแล้วเขาก็ส่งเรากลับบ้านก็คือเดินกลับบ้าน คนอื่นก็คือเรียกแท็ก เรียกแท็กซี่ ซี่ของฉันแบบ no taxi เดี๋ยว walking ใช่บอกได้ค่ะ พอเราเป็นฟู้ดบล็อกเกอร์อะเราก็พยายามจะแบบให้ตัวเองได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอาหารมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ก็เป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะมาลองอะคือรสชาติมันอาจจะไม่ใช่ comfortable food เหมือนแบบเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแบบที่เราชอบอาหารเอเชียอาหารไทยแต่ว่ามันคือการเปิดโลกของอาหารอีกซีกโลกหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยสัมผัสเหมือนกันว่าเขากินอะไรแบบวัตถุดิบต่างๆ มันไม่เหมือนกันอยู่เหนือรสชาติก็คือแบบคิดได้ไงแต่ละอย่างคือมันคงหาที่อื่นไม่ได้แล้วหรือร้านอื่นก็คงไม่ได้ทำกันอย่างนี้คือมันไม่ใช่อะไรที่ copy paste กันได้แล้วกินที่อื่นได้อีกอย่างที่ประทับใจคือเพื่อนร่วมโต๊ะทุกคนเป็นคนที่ชอบกินเหมือนกันแล้วก็ไม่แคร์ว่าจะต้องกินคนเดียวอะแล้วมันก็เลยเหมือนมี conversation คุยกันเยอะแยะเขาก็แนะนำร้านอาหารเพชรเต็มไปหมดเลยอะหลายที่ในหลายๆเมืองที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบได้มีเรื่องคุยกันมันก็เหมือนได้เพื่อนใหม่ๆไปด้วยก็สนุกดี ความอะไรที่เรารู้สึกว่าประทับใจที่สุดของโนมาในการที่เขาทรีตเรา เขาไม่ใช่ร้านที่เป๊ะที่สุดอะแต่เขาเป็นร้านที่เรารู้สึกว่าเป็น fine dining ที่ทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายมากกว่าแบบตามที่บอกว่าจะแต่งตัวยังไงก็ได้แบบชิลๆบางจานคือจะกินอะไรก่อนหลังแล้วแต่เลยไม่มีถูกไม่มีผิดมันไม่ได้แบบเหมือน French Classic ที่แบบต้องจริงจังแต่งตัวแบบอะไรอย่างนั้นคือเรารู้สึกมันเป็นบรรยากาศที่สบายๆมากกว่าเขายังจะมีร้านอยู่ไหมหรือว่าเขาจะปิดตัวลงอย่างที่เขาประกาศ คือเขาไม่ได้จะปิดแต่เขาแค่จะเปลี่ยนรูปแบบการพรีเซนต์อาหารต่างๆเขาออกไปเขาจะไปเน้นในเรื่องของ food innovation มากขึ้นขายโปรดักต์มากขึ้นคือนี้เหมือนแบบเขาบอกว่ามันไม่ซัสเทนต่อไปแล้วแต่ว่าการเสิร์ฟอาหารต่างๆอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารเขาอยู่ดีน่าจะมีไปป๊อปอัพตามที่ต่างๆซึ่งเพจว่าน่าสนใจมากและถ้าป๊อปอัพจริงตามที่ต่างๆทั่วโลกใครจองได้บอกเลยว่าอย่าพลาดแล้วก็อย่าให้บุ๊กิ้งนี้กับใครต้องไปด้วยตัวเองค่ะ wouldn't come with me. They're like, yes, take pictures. We want to know what it's like. I was like, it's very odd. Okay. Yeah, they don't deserve that. That's very funny. So then, what's your day job? What's your day job?